ดนแล้วครับโดนครับนี่ก็สภาพหมานะครับน้ำเพิ่งลงใหม่ๆนะครับยังไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะครับมีประกายขึ้นนะครับแต่น้ำมันจะมีกลิ่นแบบหญ้าเน่าหน่อยเพราะว่าเขาเริ่มปล่อยออกมาจากในทุ่งแล้วครับปรับไหลๆหน่อยนะครับเผื่อเจอพวกปลาหนังเปื่อยน้ำนาลงกลิ่นมันจะเน่าๆหน่อยเดี๋ยวเล่นปลากระสูบตรงนี้ก่อนดีกว่าปลากระสูบไล่ถ้าปลากระสูบนี่ปั่นเร็วๆได้เลยครับไม่ต้องกลัวไม่ทันนะไม่ติดครับ ปึ๊กเลยมันไม่ใช่เบ็ดหน้าเปิดนะครับเป็นเบ็ดเล็บเดี่ยวมันติดยากตึกเลยถ้ามันงับโฉบเนี่ยถ้าปลาโฉบเนี่ยนี่นะโดนไม่ได้นะสูบครับใหญ่ด้วยครับโอ้โหไม่เล็กเลยนะใหญ่เลยครับใช้กิปเปอร์ช่วยแล้วครับยกเลยก็ได้มั้งบุ้มเริ่มเลยครับเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับต้องใช้กิปเปอร์แล้วครับไม่ไหวครับปลดก่อนนะครับมันอันตรายเก็บไปแล้วกิปเปอร์เอาไม่อยู่อย่างใหญ่ครับปล่อยนะ
แรงมากกิปเปอร์เอาไม่อยู่ นี่เลยครับสีเจ๋นๆจิบปากกายครับเป้ากันดูจิบปากกายกระดีเหล็กนะครับตีจิบปากกายไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าลองดูนะครับเมื่อกี้ขึ้นมาดีแล้วแต่เหยื่อมันลงไม่ทันนะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะน่าจะคนละตัวกันลองตีสุ่มดูครับอยู่ตรงนี้นะแนวนี้นะไปพูดดินแล้วแต่รู้เรื่องครับจะตอหรือปลาโดนเลยครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับต่อคว้าเลยครับไม่ออกซะด้วยลงไปถูกลังมันพอดีแล้วเนี่ยปลายังอยู่ต้องดึงแล้วครับยอมสีเหมือนไม่ใช่เอ้ยเบี้ยวเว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 ้ยใจเย็นเบี้ยวเว้ยเบี้ยวครับเบี้ยวว่ากัดไม่เหมือนจะสูบใจเย็นครับไซส์สวยด้วยมินนิดเดียวเองอุ้ยไซส์สวยครับ
โอ้โหใจเย็นนะน้อง โอ้โหนิดเดียวเอง นิดเดียวเอง เดี๋ยวขอนิดเดียวเองนิดเดียวเอง มาน้อง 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 โอ้โหสวยงามนะครับ สวยงามนะครับเบี้ยวสวยงามหลบไหมครับครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาตีปลานะครับโดนกระสูบตัวใหญ่ไปตัวนึงปล่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองใช้กระดีเหล็กดู เห็นปลากายมันขึ้นเยอะครับติดปลาอะไรมันวิ่งเข้าตอนะครับ งัดไม่ขึ้น